เอพิโซดที่ 3 ความลับใต้พื้นตึก The Secret Beneath the Castle ภายในปราสาทแห่งนั้นทุกซอกมุมคือความลับทุกกำแพงคือกับดักและใต้พื้นดินคือโลกอีกใบหนึ่งของหมอโฮมส์การหายตัวของเหยื่อและร่องรอยที่เริ่มปรากฏจากงานเรลซ์แฟร์จบลงผู้หญิงหลายคนที่เคยทำงานให้โฮมส์หรือมาพักในโรงแรมของเขาหายตัวไปทีละคนไม่มีร่องรอยไม่มีจดหมายไม่มีคำลาจากครอบครัวมีเพียงคำพูดจากโฮมส์ว่าพวกเธอออกไปเริ่มชีวิตใหม่ในยุโรปแต่ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกเธอกำลังนอนอยู่ใต้พื้นของตึกหลังนั้นการร่วมมือกับเบนจามินพิตเซลในปี 1893 โฮมส์ได้พบชายคนหนึ่งชื่อเบนจามินพิตเซลชายผู้มีภรรยาและลูก5 คนแต่ชีวิตลำบากและหนี้สินรุงรังโฮมส์มองเห็นโอกาสและใช้เขาเป็นเครื่องมือในแผนชั่วร้ายครั้งใหม่ทั้งคู่ร่วมกันหลอกบริษัทประกันชีวิตโดยวางแผนว่าจะแกล้งตายเพื่อรับเงินชดเชยแต่สุดท้ายโฮมส์กลับตัดสินใจฆ่าเพื่อนร่วมแผนเซอร์เองเขาฆ่าพิตเซลโดยการใช้โคลอโรฟอร์มแล้วจุดไฟเผาร่างในห้องใต้ดินของบ้านที่ฟิลาเดลเฟียจากนั้นเขาก็เก็บศพไว้เป็นหลักฐานหลอกครอบครัวผู้ตายการหลอกลูกๆของพิตเซลโฮมส์ไม่หยุดแค่พ่อเขายังหลอกลูกของพิตเซลให้เดินทางไปกับเขาโดยบอกว่าจะพาไปหาแม่แต่แท้จริงแล้วเขากำลังพาเด็กทั้ง3เข้าสู่เส้นทางมรณะเด็กๆหายตัวไปทีละคนไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาถูกพาไปที่ไหนจนในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่พบซากเด็กในห้องใต้ดินของโฮมส์ร่างถูกใส่กล่องและฝังไว้ใต้พื้นบ้านการเริ่มถูกตามล่าหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานบริษัทประกันเริ่มสงสัยในเอกสารปลอมของโฮมส์และนักสืบเอกชนชื่อแฟรงค์ เกเยอร์ก็เริ่มไล่ตามร่องรอยของเขาเกเยอร์พบเบาะแสจากจดหมายของเด็กๆและร่องรอยของบ้านที่โฮมส์เคยเช่าไว้หลายแห่งทุกแห่งมีจุดร่วมกันคือห้องใต้ดินและกลิ่นเน่าการเปิดเผยความลับใต้พื้นตึกเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเมื่อด้วยคาสเซิลสิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทั้งเมืองต้องสั่นสะเทือนใต้พื้นตึกมีโครงกระดูกจำนวนมากเครื่องมือผ่าตัดศพและถังกรดสำหรับย่อยศพทุกสิ่งถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยชายผู้มีใบหน้าของแพทย์แต่จิตใจของปีศาจและในขณะที่เจ้าหน้าที่เริ่มเปิดโปงความจริงโฮมส์ก็ยังคงหนียังคงโกหกและยังคงยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปีศาจในคราบมนุษย์ถูกล่าเข้าสู่ศาลและโลกทั้งโลกจะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของหมอโฮมส์ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันตอนหน้านะครับ